สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการท่าน MV นะครับผมเพลงใหม่ของน้องนูนิวนะฮะนั่นคือเพลงชื่อว่าเป็น four single เนาะ four single เนาะชื่อเพลงว่าฤดูของเธอนะครับผมหรือ Your Season นั่นเองนะฮะเป็นเพลงที่ produce by นะครับผมก็คือ The Toy นั่นเองนะฮะก็ถือว่าได้กลายเป็นการร่วมงานกับ The Toy ครั้งแรกนะฮะแล้วตัวของเพลงเนี่ยก็คือพูดได้เลยว่าแบบว่าน่าสนใจมากๆด้วยความชื่อเพลงมันคือฤดูของเธอนะฮะแอบอ่านเนื้อเพลงมันเล็กน้อยรู้สึกว่ายังแบบมันโอเคมากๆเลยแต่ยังไม่ได้ฟังเต็มๆว่าตัวเพลงเป็นยังไงและ MV เป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวต้องมาดูกันแล้วก็มา reaction กันทีนี้เนี่ยก็คือเป็นการเปิดตัว 4 single นะฮะหรือซิงเกิลที่4ของตัวของนูนิวเองนะครับผมในนามศิลปินเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะกับเพลงฤดูของเธอซึ่งเป็นการเปิดตัวก่อนจะถึงวันคอนเสิร์ตใช่ก็คือคอนเสิร์ตของเขานะฮะนูนิวนะครับ first concert นะฮะ Dream Catcher นะครับผู้ไล่เป็นเหมือนกับผู้ดักความฝันผู้ไล่จับความฝันนะครับผมเดี๋ยวดูสิว่าจะเป็นยังไงกับคอนเสิร์ตเสาร์อาทิตย์นี้แล้วที่จะเกิดขึ้นก็คือวันที่10แล้วก็11สิงหาคมนะครับผมพูดเลยว่า Impact Arena 2 วันแบบแน่นมากฮอแตกแน่นอนซึ่งพี่แฮมจะไปดูทั้ง2วันนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครเจอพี่แฮมทักทายได้เพราะตอนนี้พี่แฮมห้อยแขนอยู่นะนี่เดี๋ยวยืนให้ดูนี่เธอพี่ไปผ่าไหล่มานะครับผมไหล่เอ็นมันขาดนะครับผมจริงๆเป็นอุบัติเหตุตั้งแต่ปีที่แล้วแต่มันก็รักษาตัวแบบมันไม่ฟื้นขึ้นมาแล้วมันไม่สามารถจะสมานได้สิ่งที่ต้องทำคือต้องแบบเย็บเอ็นไหล่เนี่ยที่มันฉีกขาดออกจากกันเนี่ยให้มันเข้าไปที่กระดูกใหม่อะไรเงี้ยก็เลยต้องห้ามยกไหล่1 เดือนเพราะฉะนั้นพี่แฮมก็จะห้อยไหล่ไปดูคอนเสิร์ตนะครับเพราะฉะนั้นโดดเด่นแน่นอนใครเดินต้องเห็นแน่นอนเพราะฉะนั้นใครเห็นเข้ามาทักมาทายกันได้นะครับผมเดี๋ยวไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันนะ10 กับ 11 2 วันเลยนะสนับสนุนน้องเต็มที่ยังไงก็ต้องดูแต่ทีนี้เพลงนี้เดี๋ยวมารีแอคชั่นกันก่อนแต่ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณก่อนทางดูบันดิมิวสิกที่อนุญาตทำรีแอคชั่นได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับเพลงฤดูของเธอครับผม Your Season นั่นเองไปขออนุญาตถามคุณทอยก่อนเลยได้ร่วมงานกับน้องนิวเป็นยังไงบ้างครับสนุกมากๆครับผมเพราะว่าเราได้มีการเธอมันยากมากนะที่จะเอาเดอะทอยเนี่ยมานั่งอยู่ใน MV แล้วก็มาสัมภาษณ์อย่างนี้ด้วยเนี่ยอะไรครับน้องนิวมาจาก friendship เล่มนี้เลยครับเราคิดถึงกันคนหนึ่งซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับไม่ว่าจะในฤดูไหนก็ยังคงคิดถึงเขาอยู่ครับเราเป็นมิตรภาพระหว่างเพื่อนนี้เหรอต่อให้ฤดูหนาวผ่านมาก็ไม่มีวันไหนเลยสักคราที่ใจของฉันนั้นแปรเปลี่ยนยังคงเก็บไว้นาฬิกาที่แขวนไว้บนเตียงยังคงเป็นเสียงเธอมีน้องนัดด้วยมีอ้ายแค่ไหนก็ไม่เคยจะกลัวอะไรเข้ามาพายุที่ซัดพัดเข้ามาเดี๋ยวก็ผ่านไปแต่ฉันจะรอตรงนี้ทุกเวลาไม่เคยไปไหนฝนกระซิบบอกไปฝากดาราบนฟ้าที่ลอยมากมายจากนี้และตลอดไปให้เธอได้รู้เอาไว้ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสัก1 ครั้งพูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันอีก1 ทีให้ราตรีนี้เป็นพยานดาวนับล้านว่าฉันจะมีแค่เธอไปแสนปีจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสัก1 ครั้งพูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันจากนี้และนานเท่านานสัญญาต่อให้เขาฤดูไหนใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอเคมีดีจัง My heart beats again and again for you ใครจะดีสักแค่ไหน and the way it's you นานแค่ไหนฉันก็จะยืนอยู่ข้างเธอสบตากันจนกว่าที่ได้พบเธอแค่เพียงเธอและฉันลายเซ็นเดอะทอยมากฝากฝนกระซิบบอกไปฝากดาราบนฟ้าที่ลอยมากมายจากนี้และตลอดไปให้เธอได้รู้เอาไว้แฟนเก่าอยู่กับแฟนใหม่เป็นแบบ protector ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสัก1 ครั้งพูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันอีก1 ทีให้ราตรีนี้
ค่เธอมีแค่เธอไปแสนปีจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้งพูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันจากนี้และนานเท่านานสัญญาต่อให้เขาฤดูไหนใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอที่เดิม I'm here in your season oh look you ที่เดิม I'm here in your season oh look you ที่เดิม I'm here in your season oh look you ที่เดิมต่อให้เขาฤดูไหนใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอวันนี้ครับเรามีเซอร์ไพรส์ให้กับน้องนุ่นนิวครับ ยังจำได้อยู่วะเนี่ย นัดดูกลมกลืนมากฉันชอบสวยเนาะอาย เด็กเดี๋ยวไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวไม่ทัน หรือว่าจะไม่มาแล้วเนี่ย มาดิหิวอ่ะ ไปกินข้าวกันไปเร็ว ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้งพูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันอีกหมื่นทีให้ราตรีนี้เป็นพยานดาวนับล้านว่าฉันจะมีแค่เธอมีแค่เธอไปแสนปีจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้งพูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันจากนี้และนานเท่านานสัญญาต่อให้เขาฤดูไหน คิดถึงทุกฤ ใจ ดู ฉันก็อยู่ฤดูของเธอ น่ารักโอ้ยดีจังเลยอ่ะชอบอ่ะคือมันพูดว่า your season ใช่ไหมชื่อเพลงใช่ไหมแล้วชอบท่อนที่เหมือนท่อนปิดของท่อนฮุกอะที่บอกว่าใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอคือแบบเฮ้ยฟีลลิ่งเพลงอบอุ่นมากเลยอ่ะแบบมันมีวายที่แบบรู้สึกว่าเดอะทอยแต่งเนื้อเพลงที่ค่อนข้างจะแตกต่างออกไปให้กับหนูนิวซึ่งมันเข้ากับตัวหนูนิวมากด้วยและอีกแต่ก็ยังใส่ลายเซ็นของตัวเองลงไปในท่อนที่แบบว่าท่อนที่มันแบบรัวแรปนิดนึงอะเนาะก็แล้วมันก็เป็นแรปที่เหมือนกับจังหวะอ่อนๆเบาๆซึ่งมันก็เหมาะกับเสียงของหนูนิวอีกอะไรเงี้ยคือแบบเดอะทอยก็คือมาสเตอร์เหมือนกันนะคือเก่งมากๆจริงๆคือแบบว่าเขาแต่งเพลงได้แบบเหมาะสมกับตัวหนูนิวแล้วก็รามหรือแบบริทึมหรือจังหวะที่ตัวของหนูนิวเขาแบบเป็นจังหวะของเขาเองอยู่แล้วซึ่งรู้สึกว่ามันเหมือนกับพอร้องออกมาแล้วอะเราจะไม่ค่อยได้กลิ่นอายสไตล์ของเดอะทอยในเพลงนี้คือแบบบางคนนะที่เป็นแบบนักเหมือนพี่แอมอย่างเงี้ยถ้าพี่แอมแต่งเพลงเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเนี่ยเพลงพี่แอมเลยแต่อันเนี้ยเราไม่รู้สึกว่าเป็นเพลงของเดอะทอยแต่มันจะมีแค่ลายเซ็นบางอย่างที่แฝงเอาไว้แต่รู้สึกว่ามันมีความเป็นนุ่นนิวเข้าไปอีกอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเหมือนเป็นใครก็ตามที่มาแต่งเพลงให้แล้วคนคนนั้นช่างเข้าใจในความเป็นจังหวะหรือเสียงร้องของนุ่นนิวแล้วก็แต่งเพลงนี้เข้ามาอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันก็เป็นความแบบเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งซึ่งต้องแบบก็อาจจะเป็นความสามารถของเดอะทอยด้วยส่วนหนึ่งที่เขาสามารถที่จะแต่งเพลงได้ออกมาแบบเข้าปากแล้วก็ดูเป็นตัวนูนิวมากๆอะไรเงี้ยรู้สึกชอบมากๆนะรู้สึกว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่เพราะเลยแล้วก็ชอบเลยอะไรเงี้ยอยากได้ยินเพลงนี้ในคอนเสิร์ตเลยอ่ะเธอมันต้องดีแน่เลยอ่ะมันต้องแบบเพราะด้วยความคอนเสิร์ตแบบโปรดักชันใหญ่โตอลังการไงถ้ามีเพลงนี้เข้าไปอยู่ด้วยมันจะแบบอยากรู้เลยว่าเขาจะถ่ายทอดฤดูออกมาเป็นแบบไหนบนเวทีใหญ่อะไรเงี้ยทีนี้ตัวของ MV เนี่ยต้องบอกว่าว้าวมากความว้าวคืออะไรครับคือรู้สึกคือด้วยเพลงมันว้าวอยู่แล้วใช่ไหมแต่เขาถ่ายทอดเรื่องราวของโมเมนต์หนึ่งในช่วงมัธยมแล้วกันก่อนที่เหมือนกับว่าเป็นแบบเฟรนด์ชิพอะเนาะที่เราต้องเขียนเฟรนด์ชิพให้กันอะไรเงี้ยแล้วก็นึกถึงใครบางคนในช่วงเวลานั้นแล้วก็ถ่ายทอดออกมาอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่าด้วยเพลงอะมันส่งให้ตัว MV และภาพของ MV มันชัดขึ้นไปอีกแล้วมันก็ทำให้มันดู MV มันมีความดรามาติกมันมีความแบบโรแมนติกและดรามาติกพร้อมๆกันเกิดขึ้นในเนื้อในภาพของ MV อะไรเงี้ยด้วยตัวของเนื้อเพลงสำหรับเรารู้สึกมันว้าวมากเพราะรู้สึกว่า
เพลงมันส่งไปได้ถึงขั้นที่เรารู้สึกว่าโอ้แบบนูนิวกับอาอายเคมีต่อกันดีมากความรู้สึกคือแบบนั้นคือแบบตอนมันมีจังหวะหนึ่งตอนที่ดูรู้สึกว่าถ้าเขามีซีรีส์ด้วยกันก็เล่นได้นะเนี่ยถ้าเป็นซีรีส์คู่กันเขาก็มีเคมีได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกมันเป็นอย่างนั้นเพราะปกติรู้สึกว่าด้วยภาพของนูนิวเนี่ยเราว่าคือด้วยบุคลิกต่างๆตอนนี้ของน้องอย่างเงี้ยเขารู้สึกคือบางทีเราจะนึกภาพของเขาเนี่ยในการที่เขาจะเป็นแบบเคมีกับน้องผู้หญิงบางคนเนี่ยมันค่อนข้างจะยากมากๆเพราะว่าอย่างตอนที่แอลลี่เนี่ยมันจะเป็น MV ที่มันเหมือนเป็นแบบพี่ชายที่อบอุ่นหรือคนที่มองเห็นเธอเป็นแบบสตาร์ในสายตาของเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่พอมันเป็นโมเมนต์ของนูนิวกับอามันไม่ใช่แค่เหมือนกับน้องแอลลี่แล้วมันจะมีความโรแมนติกเพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นบ่อยๆภาพแบบนี้ก็ได้ทำให้รู้สึกว่าเราติดภาพของนูนิวกับการที่อยู่กับพี่ซีอะไรอย่างงี้ถูกปะหรือภาพแบบของการที่น้องเขาถ่ายทอดมาในมุมของความที่เขาเป็นคนผู้ชายที่นุ่มนวลและอ่อนหวานอะไรเงี้ยแต่พอเขามาอยู่กับรู้สึกว่ามันเห็นความเป็นมัสคูลินบางอย่างที่ออกมาจากตัวเขาแล้วภาพที่ออกมาทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเคมีมันได้มากๆเลยอะไรเงี้ยตรงนี้คือว้าวมากๆเพราะรู้สึกว่ามันเกินกว่าที่เราแบบเฮ้ยตอนแรกคิดว่าเป็นแค่มิตรภาพของเพื่อนเฉยๆไงแต่พอเราดูไปรู้สึกเฮ้ยมันน้องเขาสามารถจะถ่ายทอดในแบบเชิงแบบนี้แบบในภาพของ MV ที่เหมือนเป็นความโรแมนติกในเชิงของความรักในช่วงวัยเรียนที่เหมือนกับเราแอบชอบคนหนึ่งจากการที่เหมือนกับแค่เราพับกระดาษไปกระดาษมาอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเราถามเขามันเคยเล่นกระดาษพับๆมาที่เหมือนกับแบบเขาชอบเราหรือเปล่านะเราชอบเขาหรือเปล่านะเราจะได้เป็นแฟนกันหรือเปล่านะแล้วก็ yes no okay อะไรเงี้ยก็ซึ่งรู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายในช่วงเวลานั้นบวกกับการที่เหมือนกับว่ามันทำให้เน้นไปอีกว่าตัวละครรู้สึกดีกับคนนี้ที่มันต่างออกไปจากการที่ตัวของอาในเรื่องนี้เขาก็เลิกกับแฟนเขาถูกป่ะเหมือนเลิกกันแล้วก็แฟนเขาก็มีแฟนใหม่อย่างเงี้ยตัวเขาก็เสียใจมากอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนๆก็ปลอบกันแต่มันจะเห็นความเป็นพิเศษที่อยู่ดีน้องเข้ามาที่เหมือนกับเอาหัวแตะตัวของอะไรเงี้ยหรือการที่มานั่งมองเขาหรือความเป็นห่วงเขาเห็นเขาอยู่กับเจอกับแฟนเก่าในวันที่ตัวเองเป็นเชียร์ลีดเดอร์หลังจบกีฬามาอย่างเงี้ยก็เอาหูฟังมาใส่เขาแล้วพาเขาไปตรงเจอกับสายฝนซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นโมเมนต์ที่แบบเป็นโมเมนต์ที่พิเศษอะเราเข้าใจนะแล้วความรู้สึกในเวลานั้นมันอาจจะไม่รู้หรอกว่าสิ่งนี้เรียกว่าอะไรแต่มันรู้สึกว่ากับคนเนี่ยพิเศษเหลือเกินมันเป็นความรักมันเหมือนกับเป็นความรักในรูปแบบนึงอะไรเงี้ยแต่มันแค่เรายังไม่นิยามกับมันว่าตกลงสิ่งนี้มันเรียกว่าอะไรหรือยังไม่ได้ปักใจลงไปว่าอันนี้แหละเรียกว่าความรักแล้วแต่พอถึงวันที่เรารู้สึกว่าโตขึ้นเรากลับเข้าใจว่าโมเมนต์นั้นของชีวิตมันเป็นโมเมนต์ที่แฮปปี้มากๆเลยแล้วเป็นโมเมนต์ที่รู้สึกว่านี่แหละถ้าตอนนี้เราโตแล้วเราเข้าใจเรื่องความรักแล้วตอนนั้นน่ะเรียกว่าความรักมันเป็นฟีลลิ่งแบบนั้นน่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเลยแฟลชแบ็กกลับไปเลยนึกถึงใครบางคนเพราะว่าสุดท้ายแล้วตอนที่มันมีผลของการแบบสอบติดมหาลัยเนาะซึ่งมันก็ติดคนละมหาลัยกันหรือติดคนละคณะกันมันก็คือการที่บอกว่าทั้งสองคนไม่ได้เจอกันอีกแล้วก็จะไม่ได้เจอกันก็คือตอนที่เหมือนตัวในตอนที่เหมือนกับ AMV คือเหมือนนุ่นนิวดังแล้วมาสัมภาษณ์อะไรเงี้ยเพลงของเดอะทอยที่แต่งให้พร้อมกับมีเพื่อนมาแสดงความยินดีว่าเพลงนี้แรงบันดาลใจมาจากอะไรเราว่ามันคือโมเมนต์ของใครบางคนที่แบบพอเราโตขึ้นมาแล้วเราเข้าใจความรักมากขึ้นเราเข้าใจสิ่งต่างๆรอบตัวมากขึ้นแล้วเราก็หวนคิดกลับไปทบทวนกับตัวเองว่าเราเคยมีความรู้สึกแบบนี้กับใครหรือเปล่านะเราเคยรู้สึกแบบนี้กับใครหรือเปล่าหรือวันที่รู้สึกว่าเรามีรักแรกวันที่รู้สึกว่าเรามีความรักวันที่รู้สึกว่าเราได้รักใครสักคนในช่วงเวลาที่เราโตขึ้นเนาะเราได้รักคนที่เรารู้สึกว่าอยู่ใกล้เราได้รักคนที่รู้สึกว่าเรามีโมเมนต์ของความพิเศษหรือความเป็นโรแมนติกเพิ่มเข้ามาหรือเรารู้สึกแบบมีความที่เขาเรียกว่ารู้สึกดีที่มากกว่าความว่าเพื่อนอย่างเงี้ยพอเราได้เรียนรู้อารมณ์ตรงนั้นแล้วมันทำให้เรากลับไปย้อนนึกถึงว่าเอ๊ะเราได้เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาในชีวิตหรือเปล่านะแล้วมันก็ได้เจอว่าว่ะมันมีโมเมนต์นึงในชีวิตที่เราก็รู้สึกสักอย่างหนึ่งกับคนหนึ่งเหมือนกันแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราก็นึกถึงเขาเนาะคิดถึงจังเลยหรือว่าอาจจะไปคิดถึงในบางอย่างที่มันพิเศษกว่าคนอื่นๆรู้สึกว่าเราอยากจะกลับไปเจอเขาอีกถ้าได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันวันนี้จะเป็นยังไงนะมันเป็นความรู้สึกอะไรแบบนั้นซึ่งเราไม่รู้ว่าทุกคนเคยมีประสบการณ์แบบนี้แบบนั้นแต่สำหรับเรามันก็เคยมีผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับพอเราได้โตขึ้นมาเราได้มีแฟนเราได้เรียนรู้จากความรักมันทำให้รู้สึกว่าโมเมนต์นึงในชีวิตของเราตอนนั้นน่ะช่วงม.ปลายหรืออะไรอย่างเงี้ยโมเมนต์นั้นก็เรียกว่าความรักเหมือนกันนะแต่แค่เรายังไม่รู้ตัวว่านั่นคือความรักในรูปแบบนึงเหมือนกันซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าตอนม.ปลายพี่แฮมมีแฟนเป็นแบบผู้หญิงนะฮะก่อนที่จะแบบมีแฟนเป็นผู้ชายก็คือแบบช่วงแบบโตแล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันก็แบบมาทำให้เข้าใจมากขึ้นว่าตอนนั้นเป็นความรักจริงหรือเปล่าบางทีเราก็กลับไปถามตัวเองเหมือนกันว่าแล้วตอนนั้นเรารักผู้หญิงมันคือความรักหรือเปล่าหรือมันแค่ความรักที่รู้สึกว่าอยากจะมีใครสักคนหนึ่งเหมือนที่คนอื่นเขามีแฟนกัน
แต่พอเราได้โตขึ้นเราได้ผ่านความรักมามันทำให้เรากลับไปถามตัวเองว่าสมัยนั้นก็เรียกว่าความรักแหละแต่เป็นความรักที่มันยังไม่ใช่แบบมันเป็นป๊อปปี้เลิฟเป็นความรักของวัยรุ่นมันไม่ใช่ความรักที่เหมือนกับคนที่เขาโตแล้วไม่ใช่ความรักที่มันลึกซึ้งเกินหัวคำว่าแบบมิตรภาพหรือว่ามันเกินไปกว่านั้นที่เรียกว่าเป็นแฟนกันแต่มันไม่ได้เหมือนกับเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนกับตอนโตแต่มันคือความรักรูปแบบหนึ่งในวัยนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยมันทำให้เข้าใจว่าอ๋องั้นจริงๆแล้วอ่ะเราก็สามารถที่จะรักใครคนหนึ่งได้มันเป็นโมเมนต์หนึ่งที่พี่แอมตัดสินใจเหมือนกันนะว่าที่พี่แอมจะชอบผู้ชายคนหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเราคิดเหมือนกันว่าเฮ้เราชอบผู้ชายคนนี้เพราะเราใกล้ชิดเกินไปหรือเปล่าเราอยู่กับเขาตลอดเวลาหรือเปล่าเราถึงชอบเขาจริงๆเราชอบผู้หญิงไม่ใช่หรอแต่พอเราทบทวนแล้วความรู้สึกมันเป็นความรู้สึกเดียวกันมันทำให้เราตัดสินใจได้ว่าสิ่งที่เราอยู่กับคนตรงหน้าหรือผู้ชายคนนี้คือความรักเหมือนกันเราว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราว่าอาจจะมีประสบการณ์ของใครหลายๆคนอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าทุกๆคนอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นแบบผู้ชายผู้หญิงไม่ใช่เป็นต้องแบบเป็นเกย์หรืออะไรก็ได้นะเรารู้สึกว่ามันเป็นความทรงจำของใครบางคนก็ได้ที่บางทีมันนึกย้อนกลับไปถึงช่วงเวลาหนึ่งแล้วเราได้ถามตัวเองว่าจังหวะนั้นของชีวิตมันคือความรักรูปแบบใดกันแน่และที่เราชอบคือพอมันเอาความรักแบบ MV แบบเนี้ยมาถ่ายทอดลงในเพลงของแบบฤดูของเธอด้วยตัวเพลงมันพูดถึงฤดูที่เปลี่ยนไปเนาะมันทำให้รู้สึกว่าแต่ละฤดูที่มันเปลี่ยนไปมันแทนความคิดถึงมันแทนความรู้สึกว่าเราได้ฝ่าฟันเราได้ร่วมเดินทางมาในแต่ละฤดูที่มันแตกต่างกันเราได้เจอโมเมนต์เศร้าโมเมนต์แฮปปี้โมเมนต์ยินดีมันผ่านหลายๆโมเมนต์เข้ามาเพราะว่าแต่ละฤดูมันก็แทนเทศกาลที่มันแตกต่างกันออกไปถูกไหมฮะฤดูหนาวอาจจะเป็นเทศกาลปีใหม่ฤดูร้อนแบบเทศกาลสงกรานต์อย่างเงี้ยฤดูฝนมันอาจจะมีเทศกาลเหมือนกับแบบได้ไปเที่ยวแบบได้ไปเดินตากฝนได้มีฝนตกได้มีความรู้สึกเศร้ามีความรู้สึกคล้อยตามไปกับเพลงเศร้าๆมันมีอะไรหลายอย่างที่มันเป็นแบบประสบการณ์ร่วมกันมันทำให้รู้สึกว่าฤดูตรงนี้มันแทนสิ่งต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นใช้ชีวิตร่วมกับใครบางคนมาเป็นเพื่อนกันมาคิดถึงใครบางคนที่เคยใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ด้วยกันหรือคิดถึงใครบางคนที่เคยเป็นเพื่อนกันสนิทกันใช้เวลาอยู่ร่วมกันแล้วว่าตรงนี้มันคือสิ่งที่แบบถ่ายทอดออกมาเป็นเพลงของฤดูได้ดีมากๆแล้วชอบประโยคนึงมากๆเลยคือประโยคที่บอกว่าจะบอกให้รักเธอได้ยินสัก10,000 ครั้งพูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันจากนี้และนานเท่านานสัญญาต่อให้เข้าฤดูไหนใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอเพราะฉะนั้นน่ะมันมาแต่ฉันจะบอกรักให้เธอได้ยินสัก10,000 ครั้งพูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันอีก10,000 ทีเห็นปะให้ราตรีนี้เป็นพยานดาวนับล้านว่าฉันจะมีเธอมีแค่เธอไป100,000 ปีเนี่ยมันคือเพลงของการที่คนน่ะมันนึกถึงโมเมนต์หนึ่งว่าถ้าฉันมีเวลาในช่วงฉันได้กลับมาทบทวนแล้วฉันได้ฝ่าฟันเมฆฝนฝ่าฟันฤดูกาลที่มันเปลี่ยนผันไปไม่รู้กี่ปีแล้วมันทำให้ฉันได้รู้แล้วว่าสิ่งนั้นเรียกว่าความรักแต่ถ้าฉันได้มีโอกาสย้อนกลับไปใหม่ฉันคงจะบอกเธอนะว่าฉันรักเธอมันเป็นฟีลแบบเนี้ยด้วยตัวเพลงอะเนาะนี่มันเปิดขึ้นมามันก็เป็นฟีลแบบนี้ถ้าเราอ่านเนื้อเพลงดูสิต่อให้ฤดูหนาวพัดผ่านมาก็ไม่มีวันไหนเลยสักคราหัวที่ใจของฉันแปรเปลี่ยนยังคงเก็บไว้นาฬิกาที่แขวนไว้บนเตียงยังคงเป็นเสียงเธอดูดิจะแดดหรือพายุหนักแค่ไหนก็ไม่เคยจะกลัวอะไรเข้ามาพายุที่ซัดพัดเข้ามาเดี๋ยวก็ผ่านไปแต่ฉันจะรอตรงนี้ทุกเวลาไม่เคยไปไหนฝากฝนกระซิบบอกไปฝากดาราบนฟ้าที่ลอยมากมายจากนี้และตลอดไปให้เธอได้รู้เอาไว้แล้วก็ค่อยเป็นท่อนฮุกซึ่งเพลงเนี่ยมันถ่ายทอดได้2 อารมณ์เนาะมันเป็น2 เลเยอร์หนึ่งคือเพราะเลยรู้สึกดีเลยแล้วก็เป็นเพลงรู้สึกว่าคิดถึงใครบางคนคิดถึงใครบางคนที่ผ่านมาแล้วอยากจะบอกใครบางคนที่อยู่ห่างกันออกไปอยู่ใต้ฟ้าเดียวกันคล้ายๆเพลงเหมือนกับแบบเล่าสู่กันฟังของพี่เบิร์ดอะที่เหมือนกับว่าฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้มันเป็นเพลงความรู้สึกให้ฟีลลิ่งแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่อีกเลเยอร์นึงมันคือการที่บอกว่าตัวละครตัวเนี้ยมันได้ทบทวนเหมือนที่พี่แอมบอกไปคือมันได้เรียนรู้จากความรักแล้วมันได้เรียนรู้แล้วว่าในความรู้สึกเนี่ยมันเทียบเคียงกับความรู้สึกที่มันเคยเกิดขึ้นกับใครบางคนแล้วมันอยากให้เวลานั้นกลับมาอีกครั้งและอีกอย่างหนึ่งคือทุกๆวันที่มันผ่านไปฉันก็ยังมีเธออยู่ในใจเสมอมาอยู่ในห้วงความคิดมันอาจจะหลงลืมไปบ้างแต่มันไม่เคยลืมไปเลยว่ามันมีคนคนนี้อยู่เราว่ามันความรู้สึกของโมเมนต์ของความคิดถึงใครบางคนที่ผ่านมาเนิ่นนานแล้วหรือจากกันมานานแล้วอะไรเงี้ยซึ่งว่า2 เลเยอร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันทำให้เพลงมันมีมิติมากขึ้นนอกจากฟังแล้วเพราะมันทำให้รู้สึกว่ามันทำให้ใครที่ฟังแล้วมันทัชหรือมันแอดแทชกับเพลงเนี่ยมันรู้สึกว่าเรามีโมเมนต์ที่คล้ายคลึงกันกับทั้ง MV รวมถึงเราฟังแล้วเราทำให้เรารู้สึกว่าเรา remind หรือ recall ถึงใครบางคนในอดีต
ที่เราลืมมันไปแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเพลงมันให้ความรู้สึกแบบนั้นตอนฟังรู้สึกว่าแบบจังหวะที่ดู MV ไปวิเคราะห์ไปด้วยคิดไปด้วยอ่ะแต่มันมีโมเมนต์นึงเหมือนกันที่เรานึกถึงคนหนึ่งเหมือนกันในอดีตที่เราเคยรู้สึกดีกับเขาแต่มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากมากกว่านั้นอะไรเงี้ยแต่เป็นความรู้สึกดีรู้สึกว่านั่นแหละคือความรักที่เรารู้สึกว่าเรารู้จักรักใครบางคนก็คือตอนนั้นอะไรเงี้ยมันมีคนนั้นลอยเข้ามาในหัวเหมือนกันรู้สึกว่าเพลงนี้ดีจังเลยแล้วมันเพลงที่มันเป็นเพลงรักที่มันดูเหมือนแบบอบอุ่นอ่ะมันไม่ใช่เพลงรักที่แสดอ่ะมันถึงจะเป็นเพลงรักที่คิดถึงก็จริงแต่ด้วยเนื้อเพลงหรือเนื้อเสียงของนูนิวที่ถ่ายทอดออกมามันไม่ใช่ความเศร้าอ่ะแต่มันคือความที่อบอุ่นความคิดถึงและคิดถึงเธอก็รู้สึกอบอุ่นทุกทีเลยรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่คิดถึงอ่ะซึ่งมันต่างกันมากถามว่านูนิวร้องเพลงเศร้าได้ไหมร้องได้นูนิวร้องเพลงเศร้าได้แต่แบบเศร้าคือเศร้าเลยนะแต่เพลงนี้มันมีความก้ำกึ่งระหว่างเศร้ากับอบอุ่นซึ่งแบบน้องไทยเสียงแบบอาจจะเพราะเสียงลมๆหรือเฮดโน้ตของเฮดวอยซ์ของน้องอะซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นแบบเสียงที่แบบมันพอดิบพอดีมากนะครับรู้สึกว่าเพลงนี้มันก้ำกึ่งมากว่าถ้าร้องให้มันดรอปกว่านี้มันเศร้าเลยนะแต่น้องร้องได้ดูอบอุ่นมากดูรู้สึกว่ากินใจมากๆแบบลงตัวเราชอบอ่ะเฮ้ยอยากฟังเพลงนี้ตอนแบบว่าคอนเสิร์ตไม่พลาดแน่นอนนะผมถ้าใครยังไม่ได้ดูตอนต้นใครกดข้ามมาดูตอนนี้ก็คือพี่แฮมไปดูคอนเสิร์ต2 วันนะครับผม10-11ห้อยแขนไปด้วยนะครับผมว่าพาไหลมาเพราะฉะนั้นถ้าห้อยแขนไปแบบนี้เพราะฉะนั้นก็คือเดินผ่านใครสามารถทักได้ใครจำได้ทักก็ได้นะครับผมไม่ดุพี่อาจจะดูหน้าหงุดหงิดหยิ่งๆเพราะว่าวันนั้นมันอาจจะร้อนมากอยู่ Impact เนาะแล้วพี่ก็ห้อยแขนด้วยแต่พี่ไม่เวียงนะครับผมเข้ามาทักได้เข้ามาคุยกันได้นะครับไม่ดุไม่โกรธไม่งอแงไม่ตะวิตะวันแน่นอน มีคนชอบมาบอกว่าเห็นพี่แฮมแล้วไม่กล้าเข้าทักกลัวพี่แฮมแบบเกรงใจกลัวพี่แฮมดุหรือพี่แฮมดุนิ่งๆเครียดอยู่จริงๆไม่มีอะไรเลยเข้ามาทักได้นะครับผมแล้วก็ส่วนคอนเสิร์ตนูนิว Dreamcatcher ไป2 วันตั้งใจว่าวันแรกจบปุ๊บจะรีวิวเลยนะครับผมคอนเสิร์ตเพื่อให้มันฝึกความรู้สึกมันสดใหม่ไม่อยากดูวันที่2แล้วค่อยมารีวิวส่วนวันที่2ตั้งใจว่าจะรีวิวอีกทีนึงแบบส่วนที่มันขาดไปหรือยังไม่ได้พูดเนี่ยลง TikTok ก็ฝากติดตามไว้2 ช่องทางแล้วกันนะครับผม TikTok ก็ใช้ชื่อนี้เลย ATS Channel เสิร์ชเจอได้เลยนะครับผมหรือจะเป็น YouTube ทุกคนก็ติดตามกันอยู่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมาฟัง recap รีวิวกันนะฮะว่าคอนเสิร์ต Dreamcatcher ของนิวประทับใจแค่ไหนเป็นอย่างไรวันเสาร์นี้น่าจะลงวันพุธน่าจะลงคลิปวันอาทิตย์ช่วงกลางวันก่อนไปดูคอนเสิร์ตรอบเย็นนะครับผมก็ติดตามกันได้โอเคก็ประมาณนี้กับ MV เพลงนี้เดี๋ยวพี่แฮมขอไปฟังอีกทีนึงนะครับผมกับเพลงนี้ก่อนที่จะจากกันแล้วก็จากกันตรงนี้เลยแล้วกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จากสิ่งทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมในวันเสาร์นี้วันอาทิตย์นี้นะครับผมกับการรีวิวคอนเสิร์ตขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับผมเดี๋ยวไป react กันหรือกับอีกรอบนึงขอดูแบบเต็มๆขอดื่มด่ำกับเพลงอีกสักรอบนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยจากกันนะครับไปเลยไม่ต้องถามคุณพลอยก่อนเลยได้ร่วมงานกับน้องนิวเป็นยังไงบ้างครับสนุกมากๆครับผมเพราะว่าเราได้มีการแบบแลกเปลี่ยนไอเดียความคิดกันเยอะมากเพลงนี้มันมีที่มาจากอะไรครับน้องนิวมาจาก friendship เล่มนี้เลยครับเราคิดถึงกันคนหนึ่งซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับไม่ว่าจะในฤดูไหนก็ยังคงคิดถึงเขาอยู่ครับต่อให้ฤดูหนาวผ่านมาก็ไม่มีวันไหนเลยสักคราที่ใจของฉันนั้นแปรเปลี่ยนยังคงเก็บไว้นาฬิกาที่แขวนไว้บนเตียงยังคงเป็นเสียงเธอจะแดดหรือพายุหนักแค่ไหนก็ไม่เคยจะกลัวอะไรเข้ามาพายุที่สัดพัดเข้ามาเดี๋ยวก็ผ่านไปแต่ฉันจะรอตรงนี้ทุกเวลาไม่เคยไปไหนเนี่ยโมเมนต์เนี่ยชอบอ่ะฝากการะบนฟ้าที่ลอยมากมายจากนี้และตลอดไปให้เธอได้รู้เอาไว้ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสัก1,000 ครั้งพูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันอีก1,000 ทีให้ราตรีนี้เป็นพยานดาวนับล้านว่าฉันนี่มันมีความน่ารักเลยก็มีความเคมีที่ดีมากๆอ่ะมีซีด้วยกันได้บอกเลยต่อให้เขาฤดูไหนใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอ My heart beats again and again for you ใครจะดีสักแค่ไหน and the way
บตากันทุกครั้งที่ได้พบเธอแค่เพียงเธอและฉันฝากฝนกระซิบบอกไปฝากดาราบนฟ้าที่ลอยมากมายจะมีและตลอดไปให้เธอได้รู้เอาไว้ ชอบฉากนี้มาก แต่หูฟังคงพังไปแล้วแหละ เอาหูฟังไปตากฝนอย่างนั้น ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้งรู้ได้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันอีกหมื่นทีให้ราตรีนี้เป็นพยานดาวนับล้านว่าฉันจะมีแค่เธอมีแค่เธอไปแสนปีจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง มีคนจ้องอยู่ รู้ได้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันจากนี้และนานเท่านานสัญญา ฉากนี้ดีมากอะเคมีแบบดี เข้าฤดูไหนใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอที่เดิม I'm here in your season Bollywood อยู่ที่เดิม I'm here in your season Bollywood อยู่ที่เดิม I'm here in your season Bollywood อยู่ที่ ชอบคำว่าวนลูปอยู่ที่เดิม ต่อให้เข้าฤดูไหนใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอ จริง ๆ เหมือนกับเพลงคือไม่เคยหยุดรักเลยนะ วนลูปอยู่ที่เดิม วันนี้ครับเรามีเซอร์ไพรส์ให้กับน้องนิวครับ ยังจำได้อยู่วะเนี่ย จำได้ ชอบฉากนี้คือน้องเท่มากอะฟิลแบบ ไง สักเรื่องไหมสักเรื่องไหม เดี๋ยวไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวไม่ทัน หรือว่าจะไม่มาแล้วเนี่ย มาดิหิวอ่ะ ไปกินข้าวกันไปเร็ว ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้งพูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันอีกหมื่นทีให้ราตรีนี้เป็นพยานดาวนับล้านว่าฉันจะมีแค่เธอมีแค่เธอไปแสนปีจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้งพูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันจากนี้และนานเท่านาน ลืมชมน้องนัทเลยว่าน้องนัทกลมกลืนมากน่ารัก ต่อให้เข้าฤดูไหนใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอ เดี๋ยวต้องมีไลฟ์เซสชั่นแน่ ๆ เลยอาอายกับนูนิวเพลงนี้ ฉันว่ารอดูเลย